วัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะเจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่องวารุณีชาแนลนะคะช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นค่ะคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆทำเสื้อคอปีนป้ายหน้าแขนจีบหัวแขนนะคะตรงปลายแขนจะตัดต่อย้วยครึ่งเสี้ยว2ชั้นแบบตามหน้าปกเลยทำเหมือนหน้าปกเลยนะคะอันดับแรกนะคะเพื่อนๆจะต้องสร้างเสื้อพื้นฐานเข้ารูปพอดีตัวขึ้นมาก่อนนะคะเพื่อนๆไปดูวิธีสร้างแบบเสื้อเข้ารูปพอดีตัวนะคะที่ EP 192นะคะแล้วก็สร้างแพทเทิร์นแขนเสื้อมาตรฐานพื้นฐานขึ้นมาก่อนนะคะสร้างแขนอยู่ที่ EP 57นะคะวิธีสร้างแขนเสื้อพื้นฐานมาตรฐานขึ้นมาก่อนกำหนดความยาวของแขนของเราขึ้นมาเท่าที่เราต้องการและก็ความยาวของเสื้อเท่าที่เราต้องการนะคะตัวนี้ก็ทำเสร็จแล้วเรียบร้อยเป็นเสื้อเข้ารูปพอดีตัวมีเกล็ดทรงทุกส่วนนะคะมีเกล็ดทรงทุกส่วนตัวนี้ก้อยลอกออกมาแล้วนะในส่วนของแขนก้อยก็สร้างเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะนี่ค่ะเป็นแขนที่เราจะมาเข้ากับตัวเสื้อตัวที่เราจะตัดใส่เนี่ยนะรอบตรงเนี้ยสร้างเสร็จแล้วเรียบร้อยเป็นแขนเสื้อพอยาวเรากำหนดยาวเท่าไหร่ต้องการเท่าไหร่กำหนดมาเลยนะคะอันนี้แขนเก็บไว้ก่อนนะคะเก็บไว้ก่อนตัวเสื้อเราก็สร้างให้เสร็จเลยความยาวให้เรียบร้อยตัวนี้ก็ทำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะมีเกล็ดทรงเกล็ดไหลแล้วจะพาเพื่อนๆมาแปลงคอปีนตัวนี้จะเป็นเสื้อคอปีนแหลมแบบหน้าปกเลยนะก็จะทำพาเหมือนแบบหน้าปกเลยตัวนี้ชิ้นหลังเราก็ลอกออกมาอันนี้ก็ใช้เสร็จแล้วเรียบร้อยจะใช้แผ่นนี้นะชิ้นหน้าลอกเรียบร้อยอย่างนี้นะคะนี่เลยอันนี้เป็นเส้นกลางแขนกลางหน้าตรงนี้เป็นเส้นกลางหน้าจะปิดเกล็ดก่อนนะคะจะปิดเกล็ดตรงไหล่ก่อนอันนี้ก็ลอกออกมาก้อยเผื่อกระดาษเอาไว้นะคะเดี๋ยวเพราะว่าเราจะต้องต่อกระดาษยื่นเผื่อเกยอยู่แล้วเพราะว่าเขาทบหน้านะเกยด้านหน้าก็เลยต่อกระดาษเอาไว้เพื่อนๆก็อย่าลืมเผื่อยื่นกระดาษออกมาแล้วกันนะอันดับแรกปิดเกล็ดเลยนะคะปิดเกล็ดตรงนี้ก่อนก็จะแยกทรงตรงนี้นะจะแยกเขาออกไปขีดลงมาถึงชายตรงนี้คือความยาวของเสื้อก็ขออนุญาตตัดตรงนี้นะคะเพราะว่าเวลาเราปิดด้านบนเราจะได้วาดคอได้สวยนะเราจะได้วาดคอได้สวยนี่ค่ะก็จะปิดตรงนี้นะจะแยกตรงนี้เพื่อที่จะปิดด้านบนตรงไหล่ให้ตรงกันนะคะเส้นอื่นๆช่างเขานี่ค่ะก็ชอบตัดกระดาษแล้วค่อยมาปิดเพราะว่ามันเรียบถ้าพับกระดาษแล้วมันแลดูแบบหนาๆนะคะนี่ค่ะปิดเลยมองเห็นกันอยู่เนาะก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะจะได้ทำเป็นกันทุกคนนะคะปิดให้เรียบเลยค่ะเราเปิดด้านล่างเราจะได้วาดคอแต่งคอได้สวยนี่ค่ะพอปิดตรงนี้เสร็จเราจะก๊อปชิ้นนี้ออกไปเพื่อนๆเห็นชิ้นนี้ไหมคะนี่ค่ะชิ้นที่เราคัดเส้นตรงนี้นี่ค่ะเส้นนี้เนาะตรงนี้จะเป็นเส้นกลางหน้าของเราตรงนี้เส้นชายตรงนี้จะเส้นอกห่างทีนี้คอเสื้อเราอยากได้ให้ลึกเท่าไหร่ให้เราสังเกตจุดยอดอกของเรานะคือตรงจุดนี้คอเสื้อถ้าเป็นในหน้าปกจะลึกอยู่ที่10 เซนก็คือจากปุ่มจากจุดคอเนี่ยเราจะวัดลงมาอยู่ที่10 เซนถ้าแบบหน้าปกเลยนะคะจะอยู่ที่10 เซนประมาณนี้นี่ค่ะจะอยู่ประมาณนี้คอเขาจะตื้นหน่อยแต่ถ้าเราไม่อยากให้มันตื้นแบบในหน้าปกเราก็ถอยลงมาเราสามารถถอยลงมาได้แล้วแต่เรานี่ค่ะจากจุดนี้ลงมา10 เซนนะคะ10 เซนนี่ค่ะเอาเส้นนี้เป็นหลักก่อนในส่วนของคอตรงนี้ก็เป็นคอปีนค่อนข้างกว้างจะไม่ติดคอฉะนั้นนะคะก็จะวัดออกจากเส้นข้างคอตรงนี้นะคะจากเส้นข้างคอตรงนี้มา3 เซนจากจุดนี้มา3 เซนนะ
นี่ค่ะมา3เซนจากจุดนี้มา3เซนแล้วนำชิ้นหลังนะคะนำชิ้นหลังเสื้อนะคะเราสร้างแบบเสร็จสับเราเช็คไหล่ให้เรียบร้อยว่าจะต้องมีการปรับไหล่ไหมอันนี้ก็ยังไม่ได้บอกเนาะว่าเราจะต้องปรับไหล่ไหมทำไมเราจะต้องปรับไหล่แต่ถ้าสร้างเกล็ดแบบที่แบบมีเก็บตรงไหล่จะไม่ปรับเพราะว่าเกล็ดด้านหลังไหล่ด้านหลังเขาจะสูงกว่าด้านหน้าอัตโนมัติอยู่แล้วก็คือ1เซนแต่เราก็ต้องเช็คทุกครั้งนะคะก็คือไหล่ด้านหลังจะต้องสูงกว่าด้านหน้า1เซนเราใส่เสื้อจะได้ไม่หงายหลังนะคะตรงนี้อย่าลืมนะคะมาต่อเลยตรงนี้ไหล่เช็คเรียบร้อยก็เช็คแล้วเรียบร้อยนะคะในส่วนของไหล่นะนำคอชิ้นหน้าและชิ้นหลังมาประกบกันแบบนี้นะคะนี่เลยนี่ค่ะให้เข้าตรงกันจากจุดนี้ที่เราวัดมา3เซนตรงเส้นคอนี้ให้ตรงกันตรงเส้นคอตรงจุดนี้วัดมา3เซนเช่นกันแล้ววัดจากจุดนี้ลงไปนะคะจากจุดคอหลังลงไป1เซนอย่าให้เกิน1เซนนะคะคอเข้ากว้างตรงนี้อย่าให้เกิน1เซนตรงจากจุดนี้ลงไป1เซนแล้วเราก็โค้งคอนะคะแล้วเราโค้งคอแบบนี้พอเราโค้งคอเสร็จเราวัดเลยนะคะจากจุดนี้ด้านในส่วนของคอด้านหลังจากจุดนี้นะคะมาจุดนี้ว่ากี่เซนตัวนี้ได้10เซนครึ่งคอเขาจะกว้างนิดนึง10เซนครึ่งเราจดตัวเลขเอาไว้นะคะของเพื่อนๆเท่าไหร่คือจดเอาไว้อย่าลืมนะคะว่าวัดจากจุดตรงคอหลังตรงนี้ลงไป1เซนจุดเอาไว้แล้วเราก็โค้งจากเส้นข้างคอที่เราวัดออกมา3เซนของชิ้นหน้าและชิ้นหลังจะต้องเท่ากันนะคะจากจุดนี้มาจุดนี้3เซนเราโค้งเลยพอโค้งเสร็จเราก็วัดเลยจากจุดนี้มาจุดนี้กี่เซนเราจดเอาไว้นะคะเราจะนำไปทำคอปีนตรงด้านหน้าต่อขึ้นไปด้านบนต่อมาในส่วนของแขนเสื้อตรงหน้าปกเขาจะเป็นจีบฉะนั้นเราจะต้องเก็บไหล่เข้าไปอันนี้เป็นไหล่ปกติของเราถูกต้องไหมคะอันนี้เป็นไหล่ปกติของเรานะคะแล้วเราก็เช็คเลยว่าเท่าไหร่รอบแรกเราเท่าไหร่เราก็จดเอาไว้แล้วเราก็นำไปสร้างแขนนะตัวนี้ก็สร้างแขนเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะถ้าเป็นแขนจีบหรือแขนรูดเราจะต้องปรับไหล่เข้ามาประมาณ1เซนครึ่งจากไหล่ปกติของเราปรับมา1เซนครึ่งนี่ค่ะปรับเข้ามาจากเส้นไหล่ปกติเข้ามา1เซนครึ่งค่ะแล้วเราก็ขีดเรียวจากเส้นไหล่หาเส้นบ่านะคะตรงนี้เส้นบ่าถูกต้องไหมคะเราใช้ขีดเรียวแบบนี้นะคะอย่าให้เขากินเส้นบ่านะคะเดี๋ยวบ่าจะฟิตนะคะขีดเรียวหาเส้นบ่าหลังและเส้นบ่าหน้านะคะนี่ค่ะอันนี้ก็ใช้โค้งแบบนี้ให้ดูนะนี่ค่ะในส่วนของแขนรูดและแขนจีบนะคะในส่วนแขนรูดและแขนจีบเราจะใช้เส้นด้านในแต่ถ้าเป็นแขนปกติเราใช้เส้นนี้นะคะตัวนี้ก็จะยังไม่ต้องตัดออกไปนะเผื่อได้ตัดแขนปกตินะคะอย่าลืมนะคะถ้าเป็นแขนจีบหรือแขนรูดเราจะต้องเก็บเข้ามาตรงเส้นไหล่เข้ามา1เซนครึ่งนะคะเป็นปกติ1เซนครึ่งแต่ถ้ารูดเยอะๆก็อาจจะมีเข้ามา2เซนก็ได้ประมาณนั้นแต่ตรงนี้ไม่ถึงอยู่แล้วแหละจะอยู่ที่1เซนครึ่งนี่กำลังดีนะคะกำลังพอเหมาะนะเก็บเข้ามา1เซนครึ่งเราเช็คทุกส่วนให้เรียบร้อยเสร็จเราจะยกแผ่นหลังออกไปเราจะยกชิ้นหลังออกไปตรงนี้เป็นเส้นเกล็ดเราทำเอาไว้ก่อนเลยนะคะตรงไหล่ตรงนี้กลางไหล่เราคัดเส้นหาเส้นชิ้นหลังเลยเป็นเส้นเราจะได้ไม่ต้องมาทาบอีกนะคะนี่ค่ะในส่วนของชิ้นหน้าก็เหมือนกันเราจะได้คัดเส้นตรงนี้ถูกต้องไหมคะตามสัญลักษณ์เอาไว้แล้วก็ยกชิ้นหลังออกไปวัดเอาไว้คือ10เซนครึ่งของเพื่อนๆเท่าไหร่ก็คือวัดเท่านั้นต่อมาในส่วนของคอตรงนี้เราจะต่อกระดาษขึ้นไปเพื่อที่เราจะทำเป็นคอปีนนะคะอันนี้ก็จะพาทำแบบละเอียดหน่อยนะช้านิดนึงนะคะจะได้ทำเป็นก้อยไปช้าหน่อยนะอันนี้ก็จะใช้เศษกระดาษต่อนะนี่ค่ะต่อขึ้นมาเลยต่อในส่วนของกระดาษเราขึ้นมาเลยนะคะตรงนี้เลยนี่ค่ะช้านิดนึงนะคะทีนี้พอเราต่อกระดาษตรงป้ายตรงนี้เขาจะป้ายมาถึงเส้นอกตรงนี้ฉะนั้นเราจะกลิ้งแผ่นนี้ออกไปเราจะต่อยื่นสาบเสียงแมวทะเลาะกันคลึกคลืนนิดนึงนะคะนี่ค่ะต่อมาเลยก็จะต่อเป็นคอเต็มขึ้นมาเลยนะคะนี่ค่ะ
ก็ขออนุญาตต่อกระดาษก่อนนะคะเพื่อที่เขาจะป้ายมานี่ค่ะเห็นเส้นตรงนี้ไหมคะเส้นที่เราจะคัดเส้นตรงนี้นี่ค่ะขีดแต่งโค้งเลยนะคะขีดแต่งโค้งเลยหาเส้นหน้าอกนะคะตรงนี้เราจะต้องทำให้สวยหน่อยนะคะเพราะว่าเป็นเส้นคัดเส้นตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญนะคะเวลาเราไปคัดเส้นเวลาเราเย็บมันจะเด่นมากเพราะมันจะอยู่จุดด้านหน้าของเรานะคะโค้งให้สวยเลยนะคะตรงจุดยอดอกเราตรงนี้นี่ค่ะเอาให้สวยเลยนะคะนี่เลยเราจะกลิ้งตรงจุดนี้ออกไปกลิ้งแผ่นนี้นี่ค่ะแผ่นนี้ออกไปพับเส้นกลางเลยค่ะพับเส้นกลางตรงนี้ออกไปเลยนะคะกลางหน้าของเรานะคะนี่ค่ะเราจะกิ้งออกไปทุกจุดเลยคือจุดนี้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 นี่ค่ะตามคัดเส้นเลยนะคะนี่ตามคัดเส้นเลยค่ะตรงคัดเส้นตรงจุดยอดตรงนี้มันหักเห็นไหมคะตรงจุดนี้ถ้าเราใช้เส้นเดิมของกระดาษตรงนี้เขาหักจุดนี้ฉะนั้นเราจะตัดเข้ามาแบบนี้เราจะแต่งเห็นไหมคะตรงนี้อาจจะทางออกมานิดนึงตรงนี้ไม่มีผลอะไรนะคะคือเราต้องการที่จะแต่งเส้นให้เขาสวยนี่ค่ะตรงนี้เขาไม่สวยเขาหักเราจะแต่งเป็นเส้นนี้แทนนะคะกิ้งเสร็จเราก็มาวาดด้านนอกเลยค่ะเส้นเอวอันนี้คือจุดนี้นะเด็กค่ะเห็นไหมคะพอเราแต่งเส้นตรงจุดนี้เขาจะโค้งสวยเห็นไหมคะตรงจุดเนี้ยเนี่ยเขาจะโค้งสวยนี่เลยนี่ค่ะเขาจะโค้งสวยเห็นไหมถ้าเราเอาเส้นนี้เลยตรงจุดเนี้ยเขาจะหักตรงนี้เราจะต้องแต่งด้วยนะคะอันนี้มันเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆของช่างนะเรามาเล่าให้กันฟังนี่ค่ะเป็นเส้นแล้วต่อมาเราได้เส้นนี้เสร็จแล้วตรงจุดคอที่เราวัดลงมาจากจุดนี้10 เซน12 เซน11 เซนแล้วแต่เราจากจุดนี้ลงมาคอลึก10 เซนจากข้างคอตรงนี้3 เซนนะคะทีนี้เราจะดูคอกันอยู่ประมาณนี้คอหลังที่เราโค้งได้10 เซนขีดเส้นตรงนี้ขึ้นไปเส้นตรงขึ้นไปนะคะขีดเส้นตรงขึ้นไปแบบนี้จากจุดข้างคอที่เราวัดออกมา3 เซนแล้วเราขีดขึ้นไปเท่ากับคอหลังที่เราโค้งได้คือจุดนี้นะคะ10 เซนครึ่งของเพื่อนๆเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะคะนี่ค่ะแล้วเราก็ขีดมุมฉากนะคะวางมุมฉากเลยถ้าเพื่อนๆงงคำว่ามุมฉากเป็นยังไงใช้วิธีนี้นะไม้บรรทัดมุมไม้บรรทัดของเราวางให้ตรงเส้นตรงที่เราขีดเส้นคอมาให้ตรงอย่างนี้เราก็จะได้เส้นฉากแล้วค่ะถ้าไม่มีไม้บรรทัดแบบเป็นฉากนะนี่ค่ะเราก็จะได้มุมฉากแล้วเราต้องการปกคอเขาใหญ่เท่าไหร่ตัวนี้จะใหญ่อยู่ที่ประมาณ3 เซน4 เซนค่ะแล้วก็วัดเลยจากจุดนี้มา4 เซนนี่ค่ะเขาจะห่างออกจากคอนะคะก็จะใช้อยู่ที่4 เซนนะนี่ค่ะถึงจุดนี้4 เซนก็ประมาณนี้นี่ค่ะนี่คือเส้นคอจริงเราอันนี้คือเส้นคอของเราถูกต้องไหมที่เราสร้างขึ้นมาที่ว่ามาตรฐาน7น่ะนี่ค่ะคือเส้นคอเขาก็จะเข้ามาตรงเส้นคอตรงนี้ไม่ลึกเท่าไหร่เราได้แล้วนะ4 เซนตรงจุดนี้นี่ค่ะทีนี้คอตรงนี้เราจะวาดยังไงตรงนี้เราได้แล้วจุดนี้ขีดมาเส้นลักษณะนี้คอเขาจะไม่ได้แหลมทีเดียวเขาจะมาถึงจุดยอดหน้าอกตรงนี้จุดอกสูงของเราตรงนี้คือเส้นกลางจะขีดเส้นนะคะวางไม้บรรทัดโค้งเห็นไหมคะผ่านจุดเส้นคอลึกของเราที่เรากำหนดนะคะนี่เลยนะคะนี่ค่ะหาเส้นนี้เลย
เส้นคอของเรานะคะคอเส้นที่เราขีดไปมุมนี้ตรงนี้เราจะไม่ใช้แล้วนะคะเราจะเกาเส้นใหม่นี่ค่ะตวัดขึ้นมาเป็นเส้นนี้แทนอันนี้จะไม่มีสูตรอะไรทั้งนั้นเพียงแต่เราจะต้องดัดแปลงไปตามรูปทรงของคอแล้วเราก็วัดจากจุดนี้มากี่เซนเราก็วัดเลยว่ากี่เซน4 เซนเราจะย้ายที่นี่ค่ะเส้นนี้เราไม่เอาต่อมาเราก็จะตีเส้นฉากตรงจุดที่เราขีดขึ้นมานะคะวัดจากจุดนี้ก็เหมือนเดิมตอนแรกเราตีแค่เป็นแนวแค่นั้นเองนะคะ10 เซนครึ่งนี่ค่ะก็คือเส้นเดิมเราก็ตีมุมฉากแบบนี้เป็นเส้นสีแดงแทนนะคะนี่ค่ะตรงนี้เราเกาได้แต่งได้นี่ค่ะตรงคัดเส้นต่อมาเราจะลอกคอมาใส่ตรงด้านนี้มาใส่ด้านนี้ฉะนั้นเราจะต้องต่อกระดาษของแผ่นนี้ขึ้นมาด้วยนะคะเพื่อที่จะลอกคอเพราะว่าฝั่งนี้เราจะต้องตัดอีกแผ่นเพราะว่าเขาเป็นป้ายนะคะนี่เลยเราก็ทบตรงเส้นกลางตรงนี้เขียนไว้เลยนะคะว่าเส้นกลางตัวเสื้อเส้นกลางหน้าเรานะคะเขียนไว้เลยพับนะคะเราจะกดรูปคอออกไปนี่ค่ะตามเส้นสีแดงที่เราแต่งใหม่นะคะตรงจุดนี้เห็นไหมคะตามเส้นสีแดงที่เราแต่งใหม่เราก็จะได้มองเห็นเป็นรูปร่างของคอทั้งสองข้างนะคะเลยมองออกไหมค่อยตัดเลยนะทำตามเลยนะคะทำตามเลยบางทีมันก็ไม่มีสูตรอะไรหรอกบางทีเราก็ทำไปคิดไปนะคะอาศัยว่าประสบการณ์กับการทำแพทเทิร์นเนาะมันก็เลยมองชิ้นงานค่อนข้างทะลุนี่ค่ะเราก็จะได้รูปทรงคอลักษณะนี้ต่อมาในส่วนของชิ้นป้ายเราจะต้องแต่งใหม่นะคะตรงชิ้นหน้าแผ่นด้านบนที่เราจะป้ายตรงตะเข็บตรงนี้เราจะไม่เอาแล้วนะนี่ค่ะอันนี้ตัดออกไปก่อนนะนี่คือคัดเส้นถูกต้องไหมคะนี่คือชิ้นด้านหลังด้านซ้ายสิก้อยพูดผิดขอโทษทีค่ะจุดนี้คือจุดหน้าอกอย่าลืมนะคะตรงชิ้นที่เขาจะป้ายตรงกระดุมนะคะเราขีดเส้นเลยเป็นเส้นตรงนะคะขีดเป็นเส้นตรงจากวัดจากจุดนี้มากี่เซนจากเส้นกลางมาหาตรงจุดนี้ว่ากี่นิ้วกี่เซนตัวนี้3 เซน3 นิ้วค่ะจากจุดนี้มา3 นิ้วเราก็ตีนี่ค่ะคือชิ้นที่จะป้ายนะคะตรงจุดนี้ต่อมาในส่วนของชิ้นด้านล่างเวลาเราจะทำกระดุมให้สังเกตตรงนี้นะเราจะป้ายติดกระดุมเพื่อนๆมองเห็นไหมเราจะทำเป็นเส้นตรงนี้คือเส้นกลางหน้าแบบนี้นะคะนี่เลยก็วัดจากเส้นกลางออกมาตรงนี้เราเพื่อที่เราจะลอกไปใส่แผ่นนี้อีกทีหนึ่งวัดจากเส้นกลางมา3 เซนนี่ค่ะ3 เซนแล้วขีดเส้นตรงเลยนะคะนี่เลยแล้วก็จะลอกชิ้นนี้ออกไปเดี๋ยวจะตัดนะคะเดี๋ยวจะตัดก่อนว่าจะลอกชิ้นไหนก่อนดี
เอาชิ้นนี้ไปก่อนแล้วเอาชิ้นนี้ออกไปก่อนเนาะค่อยว่ากันเดี๋ยวจะตัดแผ่นข้างล่างเอาชิ้นนี้ออกไปนะคะชิ้นซ้ายออกไปก่อนนี่ค่ะชิ้นนี้ออกไปก่อนนี่ค่ะอันนี้อย่าให้หลงนะอย่าให้หลงนะคะเพื่อนขาอย่าให้หลงอันนี้เราจะต่อกระดาษชิ้นเนี้ยที่มันแบ่งไปของด้านขวานะคะที่เราตัดออกไปตรงนี้เราจะมาต่อกระดาษตรงนี้เสริมเพื่อที่จะก็ขออนุญาตต่อกระดาษแป๊บหนึ่งนี่ค่ะต่อส่วนที่เขาแหว่งนะคะนี่เลยพอเราต่อกระดาษส่วนที่เขาแหว่งนะคะเราตรงนี้มาทาบก่อนนะนี่ค่ะทาบเลยมันก็จะเป็นรูปร่างเดิมของเขาอยู่เห็นไหมคะนี่ค่ะแล้วก็วางกดทาบลงไปเลยนี่ค่ะมันก็จะเป็นรูปร่างของเขาอยู่เนาะนี่เลยเราก็จะกิ้งแผ่นนี้ออกไปนะคะเห็นจุดนี้ไหมคะสีแดงคอสีแดงที่เราแหว่งไปแล้วก็จะกิ้งเส้นกลางหน้าออกไปด้วยนี่ค่ะชายนะคะกิ้งเส้นกลางหน้าออกไปก่อนนะคะกิ้งเส้นกลางหน้าออกไปก่อนนี่เลยแล้วก็เราก็กิ้งเส้นคอนะคะกิ้งเส้นคอต่อมาเส้นที่เราขีดตรงจุดนี้เราวัดจากเส้นกลางมาหาจุดนี้กี่นิ้วแล้วก็จากชายเหมือนกันจากเส้นกลางมาก็ให้ได้เท่ากับส่วนด้านบนตรงจุดนี้มาจุดนี้ตรงนี้3 นิ้วจากเส้นกลางมาจุดนี้3 นิ้วชายเราก็จากเส้นกลางมา3 นิ้วนะคะ3 นิ้วแล้วก็ตีตรงไปเลยเป็นเส้นสีนี้นะคะเราจะตีตรงนี่เลยกิ้งเสร็จแล้วก็เปิดออกมาเลยนะคะเราก็มาวาดเส้นที่เรากิ้งออกนี่ค่ะเป็นเส้นนี่เส้นเอวอันนี้เส้นกลางหน้านะคะอันนี้เส้นตรงนี่ค่ะตรงนี้เส้นกลางตัวเราความยาวของเสื้อเราก็ตัดออกไปเลยนะคะอันนี้เราได้แล้วตะเข็บข้างเราตัดออกไปเลยนะคะตรงไหล่ก็ยังตัดอยู่ใช้เส้นเดิมอยู่นะคะยังไม่ได้ตัดออกตรงส่วนของไหล่ที่แขนรูดแล้วตรงตะเข็บนะคะตรงที่เราจะคัดเส้นเราก็ตัดออกไปเลยนะคะเราตัดออกไปเลยนะคะนี่เลยนี่ค่ะตรงหน้าอกเขาก็จะโค้งสวยตรงจุดที่เขาหักที่ก้อยบอกว่าให้เก็บตอนแรกเพื่อนๆเห็นไหมคะตรงจุดนี้อันนี้ออกไปก่อนเนาะกระดาษนี่ค่ะแล้วก็ตัดแต่งเขาเลยนี่ค่ะจะได้เป็นสวดเป็นทรงในส่วนของตัวเสื้อตัวนี้นะคะเราจะทำขอบก็ได้นะคะเราจะทำเป็นขอบคอตรงเนี้ยเพื่อที่จะตกแต่งถูกต้องไหมคะอันนี้ขวามืออันนี้ซ้ายมือเวลาตัดตรงนี้จะเป็นเส้นที่เราจะป้ายนะคะกิ้งออกไปด้วยนะคะ
มันเขาจะป้ายถึงไหนก็แล้วแต่เส้นกลางให้ตรงกันเป็นใช้ได้คือเส้นกลางตัวเห็นไหมคะเห็นเส้นกลางตัวไหมคะนี่ค่ะชิ้นหน้าล่างอันนี้ชิ้นบนนี่คือเส้นกลางตัวเวลาเราไปติดกระดุมนะเรากลิ้งเส้นกลางเอาไว้ตรงส่วนที่เขาป้ายก็จะไปถึงไหนเรื่องของเขาสำคัญคือเส้นกลางตัวเราตรงกันเสื้อเราจะพอดีทรงตอนที่เราสร้างแพทเทิร์นนะคะในส่วนของรังกระดุมนะคะในส่วนของกระดุมจะเริ่มติดกระดุมตั้งแต่ตรงคอแหลมนะคะ3ช่วงนี่ค่ะ3เม็ดห่างอยู่ที่1เซนนะคะนี่ค่ะประมาณนี้1จุดพอช่วงที่2ก็คือจุดนี้นะคะนี่ค่ะเสื้อสั้นยาวตามชอบนะคะสั้นยาวตามชอบจุดที่3ก็คือช่วงเอวนะคะจะไล่จากเส้นเอวเลยนะคะกระดุมทั้งหมดก็จะช่วงละ3เม็ดนะคะช่วงละ3เม็ดนี่ค่ะนี่ค่ะเส้นกลางเขาก็จะเกยปิดกระดุมอย่างนี้แบบนี้ชิ้นนี้นะคะชิ้นด้านหน้าที่เป็นสาบชิ้นนี้ด้านขวามือเราตัด1ชิ้นด้านซ้ายมือเราตัด1ชิ้นเพราะว่าเขาไม่เท่ากันนะแพทเทิร์นของด้านขวาและด้านซ้ายไม่เท่ากันนะคะเพื่อนๆขาเสื้อป้ายเพื่อนๆจะตัดผิดนะตัดชิ้นนี้ข้างขวาชิ้นหนึ่งสาบก็ตัดชิ้นหนึ่งด้านซ้ายก็ตัดชิ้นหนึ่งทีนี้ในกรณีของส่วนของด้านข้างตรงนี้ใช้ชิ้นเดียวกันคือเราตัด2ชิ้นชิ้นนี้เราจะตัด2ชิ้นในส่วนของตะเข็บด้านข้างนะคะตัด2ชิ้นคือใช้ด้วยกันชิ้นนี้ใช้ด้วยกันกับฝั่งนี้ได้นะคะอันนี้ไม่งงนะในส่วนของชิ้นหลังนะคะเราก็ตัดคัดเส้นออกไปเลยนะนี่ค่ะนี่ค่ะเราตัดคัดเส้นออกไปเลยในส่วนของตัวเสื้อเสร็จแล้วนะคะเพื่อนคะในส่วนของตัวเสื้อเสร็จแล้วต่อมาก็จะพาทำแขนนะคะแปลงแขนนะทำแขนเสื้อที่เราสร้างสำเร็จแล้วเรียบร้อยขึ้นมาเลยนะคะนี่ค่ะกำหนดความยาวแขนของเราเท่าที่เราต้องการอันนี้จะเป็นเสื้อแขนตรงฉะนั้นแขนตัวนี้เป็นเสื้อแขน3ส่วนเราวัดรอบข้อศอกของเราเลยนะคะว่าตรงนี้เราต้องการเขาเท่าไหร่เราก็วัดเลยอันนี้ก็วัดแล้วเรียบร้อยนะคะเราก็ตีลงไปเลยตีในส่วนของเส้นนะคะนี่ค่ะเราต้องการขอบเท่าไหร่เราตีเลยจากเส้นนี้นะคะตีไปหาเส้นรักแร้นะคะแบบนี้เลยในส่วนของแขนตัวนี้จะมีเส้นข้อศอกเราก็กำหนดเส้นข้อศอกขึ้นมานะคะวัดจากเส้นไหลลงมาข้อศอกเราวัดได้เท่าไหร่เราขีดไว้เลยแล้วกำหนดเอาไว้ตรงเส้นข้อศอกตรงนี้นะเราก็แต่งแขนให้เรียบร้อยแล้วเราก็ตัดออกไปนะคะตัดออกไปเลยพอเราตัดตรงนี้เสร็จนะคะเราเช็คท้องแขนของเรานะคะเช็คส่วนของแขนของเราตรงนี้ว่าเขาหักเขางอไหมเนี่ยค่ะตรงนี้ได้นะคะของก้อยผ่านนะตรงนี้สำคัญนะเวลาเราไปเข้าแขนน่ะปัดผ่านไปเลยนะคะในส่วนของจีบเสื้อตัวนี้จะไม่แยกนะคะจะใช้แบบจีบภาษาช่างเรียกจีบสดอะไรประมาณนั้นนะใช้วิธีนี้นะคะในตัวหน้าปกเขาจีบแยกไม่เยอะนะคะจากเส้นกลางแขนเราปรับแล้วเรียบร้อยนะคะตรงแขนหน้าและแขนหลังแบบที่ค่อยพาทำ EP 57นะคะต้องปรับด้านหน้าก่อนนะเรียบร้อยตรงเส้นกลางแขนวัดขึ้นไปเลยค่ะ7 เซนจากจุดเส้นอันนี้เป็นแขนปกติของเราถูกต้องไหมคะที่เราสร้างเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยตรงเส้นนี้วัดจากจุดกลางแขนขึ้นไป7 เซนนะคะเพื่อนคะ7 เซน6 เซนหรือ7 เซนได้หมดนะคะติ๊กเอาไว้เราจะโค้งตั้งแต่เส้นนี้ไม่แยกนะคะอันนี้ก้อยไม่แยกก้อยขออนุญาตโค้งนะคะนี่ค่ะจากเส้นนี้เห็นเส้นนี้ไหมคะตรงจุดนี้นะข้างนี้เหมือนกัน6 ถึง 7 เซนนะคะตามรูปทรงของเรา5 เซนก็ได้ถ้าตัวเล็กมากๆนะคะนี่ค่ะนี่เลยให้โค้งลักษณะนี้นะคะวัดขึ้นมาแล้วโค้งเลย
เขาเรียกว่าทำจีบสดไม่ต้องแยกแบบนี้ก็ได้นะนี่ค่ะพอตรงนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยโครงแขนของเราจากจุดนี้ตรงนี้มาตรงนี้เท่าไหร่ของเราเท่าไหร่ของก้อยตรงนี้44เซนวงใน44เซนฉะนั้นเราก็มาวัดเลยวงนอกที่เราโค้งออกไปเมื่อกี้นะกี่เซนนะคะวงนอกนะคะที่เราโค้งเมื่อกี้นี่ค่ะนี่เลยตัวนี้55เซนวงนอก55เซนวงของแขนจริงเรา44นำ55มาลบด้วย44เซนของวงแขนของเรานะคะเราจะได้จำนวนจีบของแขนเสื้อที่เราจะไปคำนวณนะคะ50วงนอก55ลบด้วยวงในก็คือ44ถูกต้องไหมคะเหลือเท่าไหร่ก็คือจำนวนจีบที่เราจะไปคำนวณเหลือ11เซน11เซนเราต้องการทำแขนกี่จีบข้างละกี่จีบแขนตัวนี้ข้างละ2จีบด้านหน้า2จีบด้านหลัง2จีบรวมกันคือ4จีบนะคะคือนำ4มาหาร11เลยจำนวนของจีบจำนวนของแขนที่เหลือไปก็คือ11เซนถูกต้องไหมคะก็นำ4เราต้องการแขนเสื้อ4จีบเนาะแล้วก็นำ4มาหาร4มาหาร11 4หาร11 2.75 จำนวนของจีบจะต้องใหญ่อยู่ที่ 2.75 นี่คือเซนนะคะเราจะทำทั้งหมด4จีบละ 2.75 นะคะไม่งงนะเพื่อนๆงงไหมทีนี้ตรงจีบแรกตรงเส้นกลางนะคะวัดจากเส้นกลางแขนออกมาจากเส้นกลางแขนออกมา1เซนครึ่งนะคะ1เซนครึ่งนี่ค่ะกลางแขน1เซนครึ่งแล้วตามด้วยจำนวนใหญ่ของจีบก็คือ 2.75 จำนวนใหญ่ของจีบวัดออกมาเลยค่ะ 2.75 ถึงตรงไหนติ๊กเลยนี่เลยพอ 2.75 เสร็จจีบห่างจีบที่2จะห่างอยู่ที่2เซนวัดจากจุดนี้ออกมา2เซนนะคะติ๊กเอาไว้แล้วตามด้วยจำนวนใหญ่ของจีบคือ 2.75 ตรงนี้คือจำนวนจีบนะคะอันนี้คือด้านหน้าพอต่อมาด้านหลังจากเส้นกลางแขนนะคะวัดออกมา1เซนครึ่งเช่นกันวัดเหมือนชิ้นหน้าเลยเอาง่ายๆคือตรงกลางแขนเขาจะห่างกันอยู่ประมาณ3เซนแต่ข้างเล็กๆเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ2เซนครึ่งนะคะไม่งงนะจากข้างจีบเส้นกลางแขนออกมา1เซนครึ่งพอวัด1เซนครึ่งเสร็จตามด้วยจำนวนใหญ่ของจีบแขนคือ 2.75 ติ๊กเอาไว้นี่คือจีบพอตามด้วยจีบแล้วก็ตามด้วยความห่างของจีบก็คือ2เซนครึ่งนี่ค่ะแล้วตามด้วยจำนวนใหญ่ของจีบ 2.75 รวมแล้ว4จีบนะนี่คือจีบนะเราก็จะได้จีบแขนต่อมาเราจะมาทำจีบเราก็ขีดเลยให้วัดจากจีบจะไม่ใหญ่มากเขาใช้ทำแบบจีบสดนะแล้วก็ตัดออกไปเลยนะตรงนี้ตัดไปเลยเราไม่ได้แยกหัวแขนอันนี้ทำแบบวิธีง่ายๆนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วเราก็ไปจับจีบกับตัวผ้าเลยถ้าเราไม่อยากได้จีบเราก็นำตรงนี้ไปรูดเลยตรงนี้ไปรูดเลยนะคะเราก็ไปจับจีบเลยจีบสดนี่ค่ะจีบสดแบบนี้เลยไม่ต้องไปรีดนะคะจับไปเฉยๆเลยไม่ต้องไปรีดอะไรเขาหรอกนี่จับตามเส้นที่เราวาดนี่ค่ะแบบนี้เลยไม่ต้องไปรีดเขาหรอกเอาแบบง่ายที่สุดแล้วนะกล้วยผ้าทำง่ายที่สุดแล้วนะเนี่ยเอาง่ายๆเลยเราจะได้จีบไม่ใหญ่มากเหมือนหน้าปกเลยนะคะอันนี้ในเรื่องของจีบนะคะในส่วนของหัวแขนน่ะเสร็จแล้วต่อไปก็จะพาแยกตรงปลายแขนที่เขารูดตรงปลายแขนที่เขาแบบรูดครึ่งเสี้ยว2ชั้นนะคะนี่ค่ะเราก็จะได้จีบบางๆเล็กๆนี่ค่ะเราไปจับจีบแบบนี้ไม่ต้องไปรีดนะคะจีบแขนไม่ต้องไปรีดนะคะจับจีบแล้วปล่อยไว้เลยนะคะอันนี้ในส่วนของจีบแขนนะเสร็จแล้วนะคะต่อมาเราจะมาคุยกันเรื่องส่วนของปลายแขนนะคะตรงเส้นข้อศอกนะคะตรงนี้คือจุดเส้นข้อศอกของเราเขาจะตัดต่อตรงจุดเส้นข้อใต้เส้นข้อศอกนะคะประมาณ1นิ้วเราวัดลงมาจากเส้นข้อศอก1นิ้วนะคะนี่เลย
นี่ค่ะ2 เซนครึ่งนี่ค่ะนี่เลยเราก็จะตัดออกไปทำสัญลักษณ์เอาไว้อันนี้ปลายแขนด้านบนแขนหลังแขนหน้าตรงนี้ปลายแขนเราต้องการแขน2 ชั้นห่างกันกี่นิ้วจากจุดนี้จากเส้นที่เราตัดต่อมาหาเส้นปลายแขนคือจุดนี้กี่นิ้วตัวนี้6 นิ้วฉะนั้นแขนก็จะต้องไล่กันอยู่ที่ประมาณครึ่งหนึ่งก็คือ3 นิ้วแต่ด้านบนเราจะยาวกว่าด้านล่างให้ยาวกว่าประมาณ3 นิ้วครึ่งประมาณนี้นี่ค่ะให้ห่างกันอยู่ที่2 นิ้วครึ่งส่วนด้านล่างด้านบน3 นิ้วครึ่งนะคะนี่ขีดเลยนี่เลยอันนี้คือชั้นที่1ส่วนปลายแขนด้านล่างคือชั้นที่2นะคะตัดออกไปนะคะเขาจะต่อใต้เส้นข้อศอก1 นิ้วนะคะแขนนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วเก็บไว้นะคะเก็บไว้เราจะตัดแยกจะแยกยังไงที่ไม่ให้เขาย้วยเยอะเอาแบบหน้าปกอันนี้เส้นกลางแขนนะคะแยกสัก3 ช่องข้างละ3 ช่องกะนะคะสายตาเรากะเลยแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะนี่เลยอันนี้ด้านบนทำสัญลักษณ์ไว้นะคะก็จะใช้หนังสือพิมพ์รองข้างล่างนะคะจะได้มองเห็นเป็นเส้นต่างนะโอเคเราจะแยกครึ่งเสี้ยวก็คือใช้มุมกระดาษเส้นตรงแบบนี้เขาจะเรียกว่าครึ่งวงกลมมุมฉากของกระดาษตรงนี้เขาจะเรียกว่าครึ่งเสี้ยวฉะนั้นเราจะใช้ครึ่งเสี้ยวก็คือวางหาจุดศูนย์กลางก่อนนะคะเกรนเฉลียง45 องศาแบบนี้เลยเนาะมองเห็นกันอยู่เนาะนี่คิดเลยเส้นกลางที่เราตัดออกเมื่อกี้เห็นไหมคะมองเห็นอยู่เนาะที่เราตัดออกเมื่อกี้นี่ค่ะเถิบเข้าขึ้นมาแล้วเราตัดส่วนของข้างล่างที่เราจะแยกคือปลายแขนนะคะในส่วนด้านบนเราจะไม่ยุ่งเราจะไม่ให้เขาขาดออกจากกันนะคะจะไม่ให้ด้านบนที่เราต่อขาดออกจากกันนี่ค่ะนี่ค่ะทางเขาออกไปเลยเขาจะย้วยไม่เยอะหรอกนี่ค่ะดึงเขาขึ้นไปนี่ค่ะคือบอกไม่ได้นะคะว่าจำนวนแต่ละช่องน่ะกี่เซนเดี๋ยวเพื่อนๆจะถามนะมือใหม่จะถามว่าตรงนี้กี่เซนตรงนี้กี่เซนมันบอกไม่ได้คือเราจะแยกตามมุมกระดาษแล้วก็ค่อยถอยลงมาตามมุมกระดาษของเรานะคะตามมุมกระดาษของเรานี่ค่ะนี่เลยพอเราทำแบบนี้เสร็จนะคะเราก็ติดสกอตเทปหรือจะใช้แม็กติดอะไรก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆนะคะเราจะต้องใช้โครงของแขนที่เราลอกออกมาอยู่แล้วนี่ค่ะติดไว้ก่อนตรงตัวเสื้อนะคะเป็นขอบสาบเดี๋ยวก็ยังไม่ได้บอกเพื่อนๆเลยเดี๋ยวก็จะบอกนะตรงขอบของสาบเสื้อนะคะพอเราติดแล้วเรียบร้อยนะคะเราก็เกาเส้นใหม่ให้สวยงามเราก็จะได้แขนย้วยครึ่งเสี้ยวนะคะแต่งเส้นนะคะเส้นที่เราวัดชั้นที่1ก็คือเส้นที่เราขีดเอาไว้ตั้งแต่แรกนี่ค่ะก็คือชั้นที่1เวลาไปตัดนะนี่ค่ะเวลาเราไปตัดชั้นที่1ชั้นที่2เราก็จะได้ไล่ตกตามผ้าทุกส่วนเท่ากันนะคะ
ตรงไหนที่เขาหักเขางอเราขีดให้เป็นเส้นโค้งให้สวยนะคะ อันนี้เราก็ตัดให้ตามแพทเทิร์นของเรานะคะนี่ค่ะเราก็จะได้แขนย้วยครึ่งเสี้ยวนี่ค่ะก็จะเหมือนหน้าปกเลยตรงนี้เขาไม่เยอะนะนิดเดียวนะคะเพื่อนค่ะตรงแขนนะอันนี้แขนเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเสร็จแล้วเนาะต่อมาก็จะบอกเรื่องขอบคอเสื้อตัวนี้ก็ยังไม่ได้บอกไปนะคะขอบเสื้ออันนี้จะเอามาคุยแค่ขอบก่อนนะตรงสาบเวลาเราจะตัดสาบนะคะเราก็ใช้แพทเทิร์นตัวนี้เลยไปตัดตรงขอบของเสื้อตัวนี้เขาจะตัดต่อเห็นจากตรงนี้ไหมคะก็จะใช้ขีดตรงนี้นะวัดจากจุดนี้ให้เสมอกันเลยนะคะกี่เซนเราต้องการ5เซนเราก็ตัด5เซนไปเลยเดี๋ยวก้อยดูก่อนตรงนี้เขาจะ4เซนนะคะจากคอตรงนี้เลยเขาแต่งเป็นขอบค่ะเป็นขอบสาบของเสื้อทั้งสองข้างทำเหมือนกันนะคะแล้วเราก็จะตัดต่อออกไปนี่ค่ะใช้ไม้บรรทัดโค้งเราขีดเลยแต่ถ้าเราไม่ตัดแต่งขอบเราก็ใช้เป็นแพทเทิร์นตัวนี้ไปตัดได้เลยนะคะอันนี้มันเป็นดีไซน์ของการออกแบบของช่างนะแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะคะแล้วเนี้ยมันก็จะเป็นขอบแบบนี้เหมือนกันนะคะทำเหมือนกันชิ้นนี้ก็ทำเหมือนกันฝั่งนี้เท่าไหร่ฝั่งนี้ก็ต้องเท่ากันนะคะเท่ากันค่ะนี่ค่ะนี่เลยเราก็จะได้ขอบเสื้อของคอปีนแบบหน้าปกเป๊ะเลยนะคะเพื่อนคะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะลองทำดูนะคะนี่ค่ะมันจะตามหน้าปกเลยหวังว่าคลิปที่ก้อยทำคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้นะคะก้อยลงให้ดูทุกวันเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ